สอบแถบปั่น Zeta Lightning PRo นี่คือการทดสอบจริงนะครับจากห้องปฏิบัติการของผมเองนะครับในห้องช่างจากการที่ผมทดสอบจริงนะครับเรื่องการยิงเนี่ยต้องให้เขาเลยนะครับผมซึ่งไม่แพ้แบรนด์ใดเลยและที่สำคัญมีจุดเอกลักษณ์เพิ่มเติมเข้ามาคือแถบปั่นนะครับและแถบปั่นตัวนี้นะครับก็คือจุดขายของ Zeta Lightning PRo ทำหน้าที่กำหนดทิศทางนะครับผมในการปั่นไซส์หรือว่ายิงกดหลังเท้าก็ได้เหมือนจะมีตรงยางเนี่ยจะมีเหมือนเป็นข้อต่อนะครับทำให้เวลากดหลังเท้าเนี่ยมันสามารถลูกบอลเนี่ยมุดได้เช่นกันเอาเป็นว่าดูคลิปกันไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้แค่ทดสอบการยิงนะครับผมจากคลิปก่อนทดสอบเรื่องพื้นเอาเป็นว่านะครับถ้าอยากได้ให้ไปซื้อที่มินิมอลนะครับ1 กุมภานี้ถูกกว่าราคาป้ายแน่นอนผมซ่อมได้ถั่วขอบคุณมากครับรองเท้าท่านกาวปีกกาวเปิดให้1กาวซ่อมท่านได้ถั่วติดรองเท้าได้ทุกชนิดมันมียางแถบปั่นนะพอยางแต่ปั่นระหว่างข้างเท้าเนี่ยมันเหมือนจะปั่นให้ลงกดลงไปอะครับผมนะจะปั่นข้างปั่นให้ลงก็ได้นะ